สำหรับทุกวันศุกร์สัปดาห์นี้เป็นความทุกข์ของผู้ที่อยู่ในซอยโรงแรมโนอาอินตำบลคอกกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเมื่อดูจากภาพก็พอจะมองเห็นว่าช่วงพื้นถนนบริเวณช่วงกลางมีลักษณะเป็นลูกคลื่นมีรอยแตกเป็นตั้งแต่ช่วงทางเข้าซอยที่มาจากทางวัดโพแจ้ยาวไปจนถึงช่วงบริเวณหน้าโรงแรมโนอาอินผู้ร้องเรียนเล่าให้ฟังว่าถนนบริเวณดังกล่าวเป็นแบบนี้มานานแล้วเคยมีหน่วยงานลงมาซ่อมแต่นานมากแล้วสุดท้ายก็กลับสู่สภาพเดิมซึ่งน่าจะเป็นเพราะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านเป็นจำนวนมากแต่ระยะหลังหลายปีมานี้ยังไม่มีหน่วยงานใดลงมาดำเนินการทั้งยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ของคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ซึ่งเมื่อรถจักรยานยนต์ขับแซงขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่ามีลูกคลื่นจึงทำให้เสียหลักล้มมีทั้งพุ่งลงคลองและพุ่งมาชนเสาไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งจึงอยากวอนขอให้หน่วยงานในพื้นที่ลงมาดำเนินการแก้ไขปรับปรุงโดยด่วนค่ะตอนคืนรถวิ่งมารถใหญ่วิ่งมามันเสียงดังมากลุกขึ้นนอนขึ้นอะไรบางทีก็มีเป็นทับมาแหกโค้งบ้างขึ้นนอนมาหรือว่าเสียบหน้าบ้านไปเสียบหน้าบ้านมามันเป็นนอนขึ้นตามแซงมาคือเกิดอุบัติเหตุเลยก็เคยมีลงมาวัดมาดูอยู่แต่ว่ายังไม่มาซ่อมแซมและสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเดือดร้อนและต้องการร้องเรียนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลสามารถส่งรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 034-837-699 ต่อ 4 หรือโพสต์มาที่ Facebook บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัดติดแฮชแท็กทุกวันศุกร์